ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม stop หรือหยุดเครื่องนะครับตัวนี้เป็นปุ่มกดเปิดปิดเครื่องหรือรันเครื่องตัวนี้เป็นไฟโชว์ในกรณีที่ลมไม่พอจังหวะที่เดินเครื่องนะฮะส่วนปุ่มสีเหลืองนี้เป็นตัวปล่อยไส้ฮะเพราะต้องมีปุ่มนี้เพราะว่าในกรณีที่เราใส่ไส้ไปครั้งแรกนะไส้จะไม่สามารถลำเลียงมาเพื่อที่จะเดินเครื่องได้เลยเราต้องกดปุ่มนี้ลำเลียงไส้มาให้พร้อมก่อนครับผม